รอยต่อที่มืดมิดที่สุดของประวัติศาสตร์อยุธยาไม่ได้เริ่มต้นที่การเสียกรุงครั้งที่2แต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นกว่า2ศตวรรษในปีพุทธศักราช 2112 มหานครที่เคยรุ่งเรืองและมั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งบนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาต้องพ่ายแพ้ต่อแสนยานุภาพของพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ10 ทิศแห่งอาณาจักรหงสาวดีกำแพงเมืองอยุธยาที่เคยตั้งตระหง่านท้าทายการเวลาถูกตีแตกทำลายบ้านเมืองถูกเผาผลาญทรัพย์สมบัติถูกปล้นชิงผู้คนนับหมื่นถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยเสียงคร่ำครวญและกลิ่นควันไฟคละคลุ้มไปทั่วแผ่นดินอยุธยาซึ่งเคยเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ต้องตกอยู่ในสถานะประเทศราชต้องส่งเครื่องราชบรรณาการและยอมก้มหัวให้กับอำนาจของต่างชาติย้อนกลับไปก่อนการเสียกรุงสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดลึกลงไปในหัวใจของชาวอยุธยามากที่สุดเริ่มต้นตั้งแต่ศึกช้างเผือกในปีพุทธศักราช 2106 เมื่อพระราชโอรสองค์โตของสมเด็จพระมหาธรรมราชานามว่าพระองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรต้องถูกนำตัวไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสาวดีในขณะที่พระชนมายุเพียง 9 พรรษาเท่านั้นการพรากจากแผ่นดินเกิดตั้งแต่วัยเยาว์เพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ในดงศัตรูคือการเสียสละอันยิ่งหลวงเพื่อแลกกับความอยู่รอดของราชบัลลังก์อยุธยากรุงหงสาวดีในเวลานั้นคือศูนย์กลางของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พระราชวังสีทองอารามทอดยาวสุดลูกหูลูกตาเต็มไปด้วยเฉลยศักดิ์จากหลากหลายแว่นแขวนท่ามกลางความวิจิตรการนี้พระองค์ดำต้องเติบโตขึ้นพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลพระองค์ต้องอดทนต่อสายตาที่มองมาในฐานะเฉลยต้องเก็บงำความรู้สึกและต้องระแวดระวังทุกฝีก้าวแต่ในความโชคร้ายนั้นหงสาวดีปรับเปรียบเสมือนสำนักตักกศิลาชั้นยอดพระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดปรานพระองค์ดำในความฉลาดหลักแหลมจึงทรงให้รับการศึกษาเทียบเท่ากับพระราชโอรสของพระองค์เองพระองค์ดำได้เรียนรู้ทั้งศิลปะวิทยาการพิชัยสงครามการจัดกระบวนทัพและที่สำคัญที่สุดคือทรงได้เรียนรู้วิธีคิดจุดแข็งและจุดอ่อนของกองทัพพม่าอย่างทะลุปรุโปร่งวันเวลาผ่านไปพระองค์ดำเจริญวัยขึ้นเป็นชายชะกันผู้เชี่ยวชาญทั้งการขี่ม้าเพลงดาบและการใช้ปืนไฟพระองค์ทรงมีโอกาสแสดงฝีมือในหลายสมรภูมิที่กองทัพหงสาวดีไปทำศึกทรงเป็นที่ยอมรับในหมู่นักรบด้วยกันแต่ความเก่งกาจนี้กลับกลายเป็นหอกข้างแคร่ที่สร้างความหวาดระแวงให้กับมังสามเกียรติหรือพระมหาอุปราชาพระราชนัดดาของพระเจ้าบุเรงนองความบาดหมางระหว่างสองขติยะเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆผ่านการประลองฝีมือและการชนไก่ซึ่งไก่เฉลยของพระองค์ดำสามารถเอาชนะไก่ของพระมหาอุปราชาได้นำมาซึ่งคำถากถางและความแค้นที่ฝังลึกจุดเปลี่ยนสำคัญของหน้าประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าบุเรงนองเสด็จสวรรคตพระเจ้านันทบุเรงพระราชโอรสได้เสด็จขึ้นครองราชย์แทนแต่บารมีของกษัตริย์องค์ใหม่ไม่อาจเทียบเท่าพระราชบิดาจักรวรรดิอันกว้างใหญ่เริ่มเกิดรอยปริร้าวหัวเมืองใหญ่อย่างเมืองคังและเมืองอังวะเริ่มแข็งเมืองและก่อการกบฏพระเจ้าหงสาวดีจึงมีรับสั่งให้หัวเมืองประเทศราชทั้งหมดรวมถึงอยุธยาส่งกองทัพมาช่วยปราบกบฏสมเด็จพระนเรศวรในวัยหนุ่มทรงนำทัพอยุธยาเดินทัพมุ่งหน้าสู่หงสาวดีแต่พระองค์ทรงอ่านสถานการณ์ออกว่าการเรียกตัวครั้งนี้มีวาระซ่อนเร้นกองทัพอยุธยาจงใจเดินทัพอย่างล่าช้าเพื่อรอดูท่าทีและประเมินกำลังของฝ่ายศัตรูความล่าช้านี้ทำให้พระเจ้าหงสาวดีกริ้วและหวาดระแวงอย่างหนักจึงทรงวางแผนลับสั่งให้พระยาเกียรติและพระยารามสองขุนนางมอญนำกำลังไปดักซุ่มโจมตีและลอบปลงพระชนสมเด็จพระนเรศวรที่เมืองแครงแต่ฟ้าดินยังคงเข้าข้างแผ่นดินอยุธยาพระมหาเถรขันช่องพระเถระชั้นผู้ใหญ่ชาวมอญผู้ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของพระยาเกียรติและพระยารามจึงล่วงรู้ถึงแผนการอันชั่วร้ายนี้ด้วยความที่ทรงเห็นถึงบุญญาบารมีและความชอบธรรมของสมเด็จพระนเรศวรพระมหาเถรขันช่องจึงตัดสินใจนำความลับนี้ไปกราบทูลให้สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบเมื่อความจริงเปิดเผยสมเด็จพระนเรศวรจึงทรงเรียกประชุมแม่ทัพนายกองทั้งปวงรวมถึงพระยาเกียรติและพระยารามมาชุมนุมกันณพลับพลาเมืองแครงในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2127 ท่ามกลางความเงียบสงัดของพลับพลาสมเด็จพระนเรศวรทรงก้าวออกมาเบื้องหน้าทรงหลั่งทักษิโณทก
น้ำที่รินไหลจากสุวรรณพิงคากระทบลงสู่ผืนแผ่นดินเมืองแครงคือตัวแทนของคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์พระองค์ทรงประกาศตัดขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอยุธยาและหงสาวดีจะขาดจากกันไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปวินาทีนั้นคือการปลดแอกแผ่นดินที่ต้องทนทุกข์มานานถึง15 ปีนี่คือการประกาศอิสรภาพที่พลิกฟื้นศักดิ์ศรีของชาวอยุธยาให้กลับคืนมาอีกครั้งแต่การประกาศอิสรภาพเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่เมื่อข่าวการแข็งเมืองไปถึงหงสาวดีพระเจ้าหงสาวดีทรงพิโรธอย่างหนักสั่งให้สุรกัมมาแม่ทัพฝีมือดีนำกองทัพไล่ติดตามทัพของสมเด็จพระนเรศวรอย่างกระชั้นชิดสมเด็จพระนเรศวรทรงมีรับสั่งให้กวาดต้อนผู้คนและเสบียงอาหารจากหัวเมืองฝั่งตะวันออกกลับสู่อยุธยาเพื่อไม่ให้เสบียงตกถึงมือศัตรูกองทัพอยุธยาถอยร่นมาจนถึงแม่น้ำสะโตงแม่น้ำสายใหญ่ที่กว้างขวางและมีกระแสน้ำเชี่ยวกรากเมื่อทัพอยุธยาข้ามแม่น้ำมาได้สำเร็จทัพของสุรกัมมาก็มาถึงฝั่งตรงข้ามระยะห่างระหว่างสองฝั่งแม่น้ำนั้นกว้างไกลเกินกว่าที่ลูกธนูหรือปืนไฟธรรมดาจะหวังผลได้แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงประทับยืนอยู่ริมฝั่งทรงประทับปืนนกสับที่มีขนาดยาวกว่าปกติทรงเล็งข้ามสายน้ำที่ไหลเชี่ยวเล็งตรงไปยังแม่ทัพศัตรูที่กำลังยืนสั่งการอยู่บนหลังช้างเสียงปืนนกสับดังกึกก้องกำปนาตทะลุความเงียบลูกปืนพุ่งแหวกอากาศข้ามแม่น้ำสะโตงไปเจาะทะลุอกของสุรกัมมาจนตกจากคอช้างสิ้นใจตายทันทีความแม่นยำอันน่าเหลือเชื่อนี้สร้างความตื่นตระหนกและหวาดกลัวของกองทัพพม่าจนขวัญหนีดีฝ่อต้องถอยทัพกลับหงสาวดีไปในที่สุดปืนนกสับกระบอกนั้นจึงได้รับการขนานนามว่าพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงเมื่อกลับถึงอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรทรงเตรียมพร้อมรับมือกับศึกใหญ่ที่กำลังจะตามมาพระองค์ทรงปฏิวัติยุทธศาสตร์การสงครามของอยุธยาใหม่ทั้งหมดจากเดิมที่เคยใช้วิธีตั้งรับอยู่แต่ในกำแพงเมืองรอให้น้ำหลากมาขับไล่ศัตรูพระองค์ทรงเปลี่ยนมาใช้ยุทธวิธีการตั้งรับเชิงรุกทรงนำทัพออกไปตั้งค่ายสกัดกั้นศัตรูตั้งแต่ระยะไกลใช้การโจมตีแบบกองโจรลอบตัดเสบียงซุ่มโจมตีในเวลากลางคืนทำให้กองทัพพม่าที่เดินทัพมาไกลต้องเหนื่อยล้าอดอยากและสูญเสียกำลังพลไปก่อนที่จะถึงตัวเมืองวีรกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญของพระองค์เกิดขึ้นในศึกที่พระเจ้าหงสาวดีส่งกองทัพมาตั้งค่ายล้อมอยุธยาในค่ำคืนหนึ่งที่มืดมิดสมเด็จพระนเรศวรทรงนำกำลังทหารหน่วยรบพิเศษลอบเข้าไปใกล้ค่ายของศัตรูพระองค์ทรงคาบพระแสงดาบไว้ในพระโอษฐ์เพื่อปีนระเนียดค่ายไม้ที่สูงชันเข้าตีศัตรูถึงในค่ายแม้จะถูกทวนแทงตกลงมาพระองค์ก็ไม่ส่งย่อท้อการต่อสู้ยังดุดันและไม่เกรงกลัวความตายของผู้นำทำให้ทหารอยุธยามีขวัญกำลังใจฮึกเหิมพระแสงดาบเล่มนั้นจึงถูกเรียกว่าพระแสงดาบคาบค่ายสงครามระหว่างสองอาณาจักรดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดจนกระทั่งมาถึงจุดแตกหักในปีพุทธศักราช 2135 พระเจ้าหงสาวดีทรงตัดสินใจส่งกองทัพหลวงขนาดมหึมานำโดยพระมหาอุปราชามุ่งหน้าสู่อยุธยาเพื่อบดขยี้แผ่นดินไทยให้ราบเป็นหน้ากลองกองทัพเรือนนับแสนนายเดินทัพเข้ามาทางด่านเจดีย์3 องค์สมเด็จพระนเรศวรซึ่งบัดนี้ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาอย่างเต็มตัวทรงนำทัพหลวงออกไปตั้งรับที่ตำบลหนองสาหร่ายแขวงเมืองสุพรรณบุรีในวันจันทร์แรม2 ค่ำเดือนยี่สมรภูมิหนองสาหร่ายเต็มไปด้วยฝุ่นควันที่ตลบอบอวนเสียงกลองรบและเสียงโห่ร้องของทหารนับแสนนายดังกึกก้องไปทั่วบริเวณท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายของการปะทะกันช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรนามว่าเจ้าพระยาชัยยานุภาพและช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระเอกาทศรสนามว่าเจ้าพระยาปราบไตรจักรเกิดอาการตกมันได้กลิ่นน้ำมันของช้างศัตรูจึงวิ่งเตลิดฝ่าทะลวงเข้าไปในวงล้อมของทัพพม่าอย่างรวดเร็วมีเพียงทหารรักษาพระองค์เพียงไม่กี่นายที่วิ่งตามไปทันเมื่อฝุ่นผงที่ฟุ้งกระจายเริ่มจางลงสมเด็จพระนเรศวรทรงพบว่าพระองค์ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของทัพข้าศึกและเบื้องหน้าของพระองค์ห่างออกไปไม่ไกลคือช้างพระที่นั่งของพระมหาอุปราชาที่กำลังยืนอยู่ใต้ร่มเงาไม้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เสียเปรียบถึงขีดสุดแทนที่จะทรงหวาดหวั่นหรือล่าถอยพระองค์กลับทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและความกล้าหาญอันหาที่สุดไม่ได้พระองค์ทรงขับช้างเข้าไปใกล้
แล้วทรงร้องตะโกนท้าทายด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและหนักแน่นเชิญชวนพระพี่ทวีเทพออกมาทำยุทธหัตถีการต่อสู้แบบตัวต่อตัวบนหลังช้างเพื่อเป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินว่าจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่จะได้ทำศึกกระบวนนี้อีกแล้วพระมหาอุปราชาผู้มีคติยมานะยอมรับคำท้าทรงขับช้างนามว่าพลายพัทธกรเข้าประจันบานการต่อสู้บนหลังช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงอุบัติขึ้นเสียงงาช้างปะทะกันดังก้องกังวานราวกับฟ้าผ่าช้างทั้งสองเชือกผลัดกันรุกผลัดกันรับในจังหวะหนึ่งพลายพัทธกรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าได้จังหวะชนเจ้าพระยาชัยยานุภาพจนเสียหลักพระมหาอุปราชาทรงเงื้อพระแสงของง้าวฟันลงมาอย่างแรงหมายจะปลิดชีพกษัตริย์อยุธยาแต่สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงพระวรกายและหลบพระมาลาได้ทันท่วงทีคมง้าวฟันถูกเพียงปีกพระมาลาหนังหลุดไปทันใดนั้นเจ้าพระยาชัยยานุภาพซึ่งกำลังเสียเปรียบได้รวบรวมพละกำลังทั้งหมดอาศัยจังหวะยันต้นคุตราเบี่ยงตัวกลับมางัดช้างของพระมหาอุปราชาจนลอยขึ้นและเสียหลักเปิดหน้าอกสมเด็จพระนเรศวรไม่ทรงปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยพระองค์ทรงเงื้อพระแสงของง้าวสลัดฟันลงไปเต็มแรงคมง้าวตัดผ่านพระอังสะขวาของพระมหาอุปราชาจนขาดสะพายแล่งเลือดพุ่งกระฉูดพระวรกายของพระมหาอุปราชาสุดลงสิ้นพระชนซบอยู่กับคอช้างในทันทีชัยชนะอันเด็ดขาดในศึกยุทธหัตถีไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องแผ่นดินอยุธยาให้รอดพ้นจากการสูญสิ้นชาติแต่ยังเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพหงสาวดีจนย่อยยับกองทัพพม่าแตกพ่ายขอยร่นกลับไปอย่างไม่เป็นกระบวนชัยชนะครั้งนี้ได้ส่งผลสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอำนาจของอาณาจักรหงสาวดีที่เคยกว้างใหญ่ไพศาลเริ่มล่มสลายลงในขณะที่อยุธยากลับมาผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจทางการทหารที่เข้มแข็งที่สุดตลอดรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อการศึกสงครามทรงนำทัพออกปราบปรามหัวเมืองต่างๆทั้งล้านนาเขมรและหัวเมืองมอญเพื่อสร้างความมั่นคงและขยายอาณาเขตของอยุธยาให้กว้างใหญ่ไพศาลพระองค์ไม่เคยทรงหยุดพักไม่เคยทรงหลงระเริงในความสุขสบายของราชสำนักแผ่นดินสยามว่างเว้นจากการถูกพม่ารุกรานเป็นเวลานานกว่า150 ปีหลังจากนั้นหยาดเหงื่อและรอยเลือดที่เสียไปในวันนั้นได้หล่อเลี้ยงแผ่นดินไทยให้เติบโตและยังรากลึกความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวและการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะยังคงถูกจารึกอยู่ในสายลมแผ่นดินและหัวใจของคนไทยตลอดไปตราบเท่าที่แผ่นดินนี้ยังคงมีเอกราชและอิสรภาพ